ทำเพียงนี้ถ้าว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่อยากให้เจ้าได้ทำได้หูอายอยากคิดถึงเมื่อเห็นผมที่เดินผ่านอยากอยากบอกว่าบ่ได้ตั้งใจหากว่าบุญของอย่างนี้หากใครได้พบอยากระลึกครั้งหัวใจไปยังหัวเอาคนนี้ทุกวันนี้คืออยากให้กินเหล้าบอกให้ที่ไหนหัวเอาคนนี้ทั้งหลายคนมาที่ไหนพอตัวนี้ผ่านไปไม่มีนะสู้หากว่าเจ้าวันมีบ้านหากว่าเจ้าได้หายใจเมาจริงกับเมาปอเจอกันแล้วครับนี้ผลออกมาจะเป็นยังไงโปรดติดตามตอนต่อไปคนละครึ่งเด้อคนละครึ่งเด้อคนละครึ่งเด้อว่าเราคนนี้นั้นทุกวันคิดขอเจ้าอย่าตั้งว่าทั้งที่เมื่อไรว่าเราคนนี้ยังอยากวันมาเพียงเคยก็ตัวดีที่ตาว่าเจ้าวันมันมีหากว่าเจ้ายังหายใจให้เพื่อเจ้าได้ทำได้รู้ว่าไงว่าเขาคนนั้นที่ดูขอเจ้ายังไม่กินเหล้าเพราะเธอที่ไม่เอาคนตัวดีที่เป็นพาไปไม่มีนะเพราะตัวดีที่เป็นพา